ฟังนิทานกันแล้วณลานพบปะของสัตว์ทั้งหลายในป่าแห่งนี้เต่านั้นได้กำลังบ่นให้กับสัตว์ทั้งหลายของเขาได้รับรู้ว่าเขานั้นเสียใจที่เขาพลาดดูการแข่งขันว่ายน้ำของเต่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะเขานั้นเดินทางไปที่สถานที่แข่งขันช้าเกินไปสัตว์ทั้งหลายต่างเห็นใจเจ้าเต่ายกเว้นแต่ก็เจ้าลิงกลมที่พูดขึ้นมาว่าจริงแค่การแข่งขันว่ายน้ำอย่าไปเสียใจไปเลยนะเฮ้ยโอเวอร์ไปหน่อยละมั้งเห็นแล้วน่ารำคาญจะมัดเลยเฮ้ยสัตว์ทุกตัวต่างก็ไม่ชอบคำพูดของเจ้าลิงกลมแต่ก็ไม่มีใครอยากต่อล้อต่อเถียงด้วยแต่หลังจากเหตุการณ์ของเจ้าเต่าแล้วลิงกลมก็มักจะโผล่ไปพูดจาไม่ดีใส่สัตว์ตัวอื่นๆในป่าอีกทั้งไปดูถูกเจ้าหมาป่าว่าเขานั้นไม่มีรสนิยมในการเลือกแปรงฟันทั้งไปเยาะเย้ยกวางที่เขานั้นมีเขาที่ไม่สวยเอาซะเลยจนข่าวเรื่องความนิสัยไม่ดีของเจ้าลิงกลมได้เริ่มแพร่กระจายไปทั่วทั้งป่าเมื่อเห็นว่าเจ้าลิงกลมนี้พูดจาไม่เคยรักษาน้ำใจของใครสัตว์ต่างๆจึงได้เริ่มพูดจาไม่ดีใส่เจ้าลิงกลมอย่างไม่ถนอมน้ำใจบ้างลิงกลมในป่าเนี้ยไม่มีใครอยากจะคบกับลิงนิสัยอย่างเธอแล้วรู้ตัวหรือเปล่าวะเจ้าเต่าได้พูดเยาะเย้ยใส่เจ้าลิงกลมใช่ๆฉันน่ะก็ไม่อยากพูดคุยกับลิงนิสัยไม่ดีอย่างเธอหรอกนะเจ้ากว่าก็ได้พูดเฮ้ยปากเสียๆแบบนี้เนี่ยเก็บไว้คุยกับตัวเองเถอะเจ้าลิงกลมหมาป่าได้ว่าเพราะไม่เคยถูกใครพูดจาทำร้ายจิตใจแบบนี้มาก่อนลิงกลมจึงได้เสียใจมากเมื่อได้ยินดังนั้นเขาได้เริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งที่ตัวเองนั้นทำและก็พบว่าเขานั้นได้ทำร้ายจิตใจเพื่อนสัตว์ไปมากมายเหลือเกินลิงกลมได้นึกเสียใจกับสิ่งที่ตนนั้นเคยทำไปในวันรุ่งขึ้นเขาจึงได้ไปขอโทษเต่าหมาป่ากวางและสัตว์ทั้งหลายที่เขานั้นเคยทำร้ายจิตใจพร้อมทั้งขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองสัตว์ต่างๆไม่ได้ปฏิเสธหรือว่ายอมรับว่าจะให้อภัยลิงกลมในทันทีพวกเขาตั้งใจที่จะรอดูลิงกลมว่าจะปรับปรุงตัวเองได้จริงหรือไม่ตั้งแต่ให้สัญญาลิงกลมก็ปรับปรุงการพูดจาให้สุภาพอ่อนน้อมแล้วรักษาน้ำใจผู้อื่นมากขึ้นเมื่อมีใครมาพูดจาไม่ดีหรือว่าไม่เข้าหูลิงกลมก็จะแก้ไขปัญหาด้วยความนิ่งเงียบเขาได้เคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นเมื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเริ่มทำความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นลิงกลมนั้นก็ได้พบว่ามีเรื่องราวมากมายที่เขาสามารถเรียนรู้จากการรับฟังผู้อื่นและพูดโตตอบดีๆกับเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลิงกลมจึงไม่เคยพูดจาทำร้ายจิตใจใครอีกเลยนิทานเรื่องนี้ก็ได้สอนให้เรารู้ว่าการพูดจาไม่ดีใส่ผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นนั้นเสียใจ